และตัวที่เราได้ ก็คือ ภารกิจตามหาน้องหมาผักกลับมาอีกแล้ว น้องหมาผักจงเป็นของข้าน้องหมาผักนี้มี3 คอลเลกชันแต่เรายังไม่ได้น้องหมาผักสักตัว มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้น้องหมาผักกลับบ้านไหม และตัวที่เราได้ ก็คือว้าน้องหมาหัวชายเท้าสุนัขจิ้งจอกหัวชายเท้าเองจ้าหรือเจ้าหมาผักกาดคงทำได้แค่ฝันไป เกิดมาทำไมก่อน